เพิ่มฤดูหนึ่งจะเฮ็ดให้เล่าให้เงี้ยของพวกเขาทั้งนี้ขึ้นตื่มอีกก้าวหนึ่งและลบล้างความอึดอยากทุกยากให้หมดไปตื่มอีกก้าวหนึ่งอันนั้นแม่นทิศทางสำคัญของศูนย์กลางในการสร้างทางวิทยาศาสตร์และพึ่งตนเองกินสำรองเป็นต้นเครื่องกินที่มีธาตุแป้งแม่นเป็นเป้าหมายต่อสู้ใหญ่อันหนึ่งของกองทัพและประชาชนพวกเขาในสมัยกู้ชาติต้านจักรพรรดิอเมริกาแต่ก่อนมีลักษณะเอกสนมาเดี๋ยวนี้ได้โฮมกันเป็นหน่วยการผลิตก็สูงกว่าแต่เก่าสวยงามของพวกเขาเต็มไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำป่าดงพงไทยละมีเคยปกปักรักษาเลี้ยงดูกำลังปฏิวัติและเดี๋ยวนี้ก็พ้วนซวยพวกเขาตีจักรพรรดิอเมริกาอย่างมีไสดงอันนี้เป็นสร้างเงินสร้างคำอันล้ำค่าของดงลั่งไหลเข้าห้านค่าที่มีสินค้าทุกชนิดตอบสนองความเรียกร้องต้องการของประชาชนผสมการเมืองระหว่างแนวลาวหักศาสตร์กับกำลังเป็นกลางหักศาสตร์ก็ได้เปิดขึ้นก่อนประชุมได้ยืนยันตื่นอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับความสามัคคีแบบสู่รบที่บ่มีสิ่งใดมาทำมางได้ระหว่างสองกำลังหักศาสตร์อยู่ในภารกิจกู้ชาติต้านอเมริกาจนถึงชัยชนะสุดท้าย